เรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่มีดาราผู้มีชื่อเสียงเยอะอยู่ในบริษัทนี้ควรลงทุนสร้างเครือข่ายแต่สุดท้ายหมดตัวบางคนคิดฆ่าตัวตายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปขออนุญาตเปิดชื่อเลยแอมยุรนันท์เป็นดารานักแสดงชื่อดังร่วมงานกับบริษัทดังกล่าวในฐานะผอ.ฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สตช.กำลังให้ตัวทนายเดชาประสานผู้เสียหายเพื่อดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทดังกล่าวโดยเอาดาราคนมีชื่อเสียงมาอบรมเป็นวิทยากรที่อยากทำธุรกิจเข้ามาฟังแล้วหวานล้อมให้ซื้อสินค้าในเครือธุรกิจราคาสูงเกินจริงและสต็อกของไว้เยอะๆแล้วบอกว่าขายได้กำไรดีทำกำไรได้จากมีดาราคอยทำแบรนด์ให้กับคนรู้จักมีคนหลงเชื่อซื้อไปเยอะๆปรากฏเขาขายไม่ได้เลยเกิดปัญหา